อย่างที่สัญญากันเอาไว้เราจะคุยกับแขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งนะคะนั่นก็คือศาสตราจารย์พิเศษวิชามหาคุณอยู่ในสายแล้วนะคะ สวัสดีอาจารย์ค่ะครับสวัสดีครับคุณอุบลรัตน์ครับสวัสดีอาจารย์นะคะอาจารย์คะก็ในฐานะที่อาจารย์เนี่ยเป็นประธานคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงในคดีบอสอยู่วิทยาจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยอัยการสูงสุดมีคำสั่งฟ้องผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องกับการสั่งไม่ฟ้องบอสก่อนหน้านี้อาจารย์มองยังไงบ้างหลังจากที่อัยการสูงสุดสั่งฟ้องผู้เกี่ยวข้องกราวรูดเลยค่ะอาจารย์ครับก็นึกได้ว่าปัญหานี้นะฮะมันยังไม่ได้มีการแก้ไขอะไรอยู่หลายอย่าง แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยไอ้ผลของการตรวจสอบอำนาจรัฐของทางด้านของปปชเนี่ยมันก็ปรากฏผลว่าในกระบวนการที่เราได้ดำเนินการตรวจสอบไปแล้วเนี่ยนะฮะโดยคณะกรรมการที่ผมเป็นประธานเนี่ยก็ผลก็ตรงกันก็คือว่าเราก็ได้รับความเชื่อมั่นนะฮะว่ากระบวนการที่ตรวจสอบถ้าทำอย่างจริงจังโดยที่ไม่อยู่ในอำนาจหรือว่าไม่ถูกบังคับขู่เข็นหรือว่าไม่ถูกครอบงำโดยใครนะทำอย่างเป็นอิสระนี่มันก็จะได้ผลแบบนี้แหละแต่ว่าก็อาจจะช้าไปไม่ทันใจนะตามที่หลายๆคนมาบ่นกับผมว่าเมื่อไหร่จะออกมาสักทีนะแต่อย่างไรก็ตามก็มาช้าดีกว่าไม่มาครับอาจารย์คะตอนที่ทำคดีนี้เนี่ยโดนกดดันหรือว่าโดนเข้ามาแทรกแซงบ้างไหมคะในส่วนนี้เนี่ยก็คงมีเรื่องของข้อมูลนะว่าบางคนก็ให้ข้อมูลจริงนะบางคนก็อาจจะมีข้อมูลเท็จบ้างอะไรบ้างก็ปะปนกันไปนะก็เราก็ต้องแยกแยะแต่ว่าไอ้เรื่องมาบังคับอะไรโดยตรงเนี่ยเขารู้นิสัยของผมดีอยู่แล้วแล้วก็คณะกรรมการที่ท่านตั้งขึ้นมาก็เรียกได้ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญหรือว่าเป็นผู้ทรงคุณวุฒิที่มีประวัตินะดีงามแล้วก็มีความน่าเชื่อถืออย่างมากเลยแล้วผมก็ต้องขอบคุณทางคณะกรรมการที่ทางท่านนายกอดีตนายกเนี่ยนะท่านประยุทธ์เนี่ยที่ตั้งขึ้นมาท่านก็คัดสรรแล้วผมก็มีความพึงพอใจแล้วก็ได้ทำงานกันอย่างถามรุ่งถามค่ำนะฮะแทบจะไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะโดยเฉพาะสื่อนะฮะก็ต้องขอบคุณด้วยว่าสื่อเป็นหลักสำคัญเลยแล้วผมก็ได้ทราบข้อมูลเชิงลึกเนี่ยจากสื่อเนี่ยเยอะมากนะครับก็ต้องขอบคุณด้วยเช่นเดียวกันครับค่ะถ้าย้อนกลับไปต้องบอกว่าคดีนี้เนี่ยผู้ที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยมีทั้งบิ๊กตำรวจเป็นระดับอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมีระดับรองอัยการสูงสุดมีอัยการมีนักวิชาการซึ่งมันก็เลยทำให้สังคมเนี่ยจับตาว่าสุดท้ายสุดเนี่ยคดีนี้เนี่ยปลายทางมันจะไปจบที่ตรงไหนคะอาจารย์ประเมินหน่อยได้ไหมคะคือตอนแรกเนี่ยนะเราก็พยายามจะค้นหาความจริงโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นโดยไม่ต้องนึกว่าผลมันจะเป็นอย่างไรเพราะว่าเราได้รับมอบอำนาจให้ตรวจสอบเนื่องจากว่ามีความไม่ชอบมาพากลแล้วก็มีคนตั้งข้อสังเกตมาเยอะนะประชาชนก็ส่งข้อมูลมาเยอะเลยนะจนถึงกับพูดกันว่าถ้าคดีนี้เนี่ยนะไม่ชำระสาสางหรือปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้เนี่ยนะคนก็จะไม่เชื่อถือในกระบวนการยุติธรรมและในที่สุดแล้วเนี่ยนะก็เท่ากับว่าความเป็นธรรมหรือความยุติธรรมมันจะถูกทำลายในทันทีเลยแล้วรัฐบาลก็อยู่ไม่ได้นะครับประเทศชาติก็อยู่ไม่ได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามจับประเด็นตรงนี้ให้ได้ว่าสิ่งที่เราทำไม่ได้หมายความว่าจะไปมุ่งเอาผิดเอาโทษอะไรกับใครนะเพราะว่าเราไม่ได้มีอำนาจที่จะทำเนื่องจากว่าผมพ้นจากตำแหน่งปปชแล้วนะและแม้หลายๆคนจะอยู่ในตำแหน่งคณบดีบ้างนะครับเป็นนายกสภาทนายความบ้างนะครับหรืออาจารย์ครูบาอาจารย์บ้างแต่ว่าเขาก็ไม่ได้อยู่ในส่วนของการใช้อำนาจรัฐนะในการตรวจสอบผู้หนึ่งผู้ใดอันนี้เนี่ยเป็นการตรวจสอบโดยฝ่ายบริหารก็คือตรวจสอบแทนท่านนายกนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็
เราก็จะไม่พยายามกดดันนะฮะว่าเฮ้ยนี่นะต้องเอาผิดคนนั้นคนนี้ให้ได้นะครับค่ะอาจารย์คะเวลามีจำกัดสุดท้ายอยากจะทราบค่ะด้วยความที่คดีของบอสที่ตอนนี้โดนเนี่ยนะคะมันเหลือแค่ข้อหาเดียวเนาะแล้วก็คดีจะหมดอายุความในปี 2570 เท่ากับว่าในบอสเนี่ยจะกลับเข้ามาใช้ชีวิตในประเทศไทยได้ตามปกติหรืออาจารย์มองว่ามันมีช่องทางที่จะเอาผิดในบอสได้อีกไหมคะอ๋อถึงแม้ว่าจะเหลืออีกคดีเดียวเนี่ยแต่มันก็ยังพอมีเวลาที่จะดำเนินการตามหลักของการส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนนะเพราะว่ากระบวนการในการออกหมายจับเนี่ยเขาเรียกหมายแดงที่ให้ทางด้านของตำรวจเนี่ยดำเนินการติดต่อทางตำรวจสากลซึ่งก็ในตอนที่เราตรวจสอบคดีบอสเนี่ยมันน่าสังเกตว่าได้มีการออกหมายจับผู้ต้องหาไว้แล้วนะครับปรากฏว่าผู้บังคับการกองการต่างประเทศในขณะนั้นซึ่งขณะนี้ท่านเป็นผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยได้แจ้งให้ตำรวจสากลทราบถึงหมายจับเพื่อนำตัวมาดำเนินคดีแล้วแต่ปรากฏว่าหลังจากปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวเนี่ยบุคคลดังกล่าวนี้ได้ถูกย้ายไปดำรงตำแหน่งนู่นเขี่ยไปอยู่ภาค3ก็คือนครราชสีมาเพราะฉะนั้นจึงเป็นกรณีที่โยกย้ายอย่างไม่เป็นปกติเลยก็ทราบมาว่าทางเจ้านายของเขาเนี่ยไม่พึงพอใจอย่างมากเพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการนี้เนี่ยต้องเริ่มต้นใหม่ครับนับหนึ่งใหม่โดยทางอัยการเนี่ยท่านอัยการสูงสุดเนี่ยก็หวังว่าจะส่งเรื่องเพื่อติดต่อกันในระหว่างตำรวจแล้วก็ตำรวจสากลด้วยตำรวจของเราและตำรวจสากลให้ออกหมายจับผู้ต้องหาเพื่อให้ดำเนินการตามหลักเกณฑ์ของกฎหมายอย่างแท้จริงนะครับว่าเราจะเริ่มต้นนับหนึ่งในเรื่องของการนำตัวผู้ต้องหามาฟ้องคดีให้ได้ค่ะโอเคขอบพระคุณอาจารย์มากนะคะเวลามีจำกัดถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเชิญอาจารย์มานั่งในรายการอยู่ข้างๆกันวันนี้ขอบพระคุณนะคะครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีอาจารย์วิชาญครับโอเคกลับมาเมื่อสักครู่นี้อาจารย์วิชามหาคุณพูดถึงประเด็นเรื่องของการส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนท่านสานิตเอาจริงๆนะคนก็แบบจะใช้คำว่าแซวก็ไม่รู้คนก็ด่ากันว่ามีหมายจับอินเตอร์โพล แต่ทำไมส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนไม่ได้ท่านนี่เชื่อไหมน้องหมิวพี่อึดอัดใจแล้วกับพี่เป็นผู้จัดการนครบาลหรือเป็นตำรวจมาแล้วเนี่ยค่ะจริงขั้นตอนมันเป็นยังไงขั้นตอนกระบวนการส่งผู้ร้ายข้ามแดนเนี่ยมันไม่ทันการกว่าจะขยับขยื่นเนี่ยนะผู้ต้องหามันก็ไปอีกที่แล้วเริ่มต้นจากเนี่ยตำรวจก็ต้องพยายามสอดส่องอยู่ตลอดเวลาว่าอยู่ที่ไหนไอ้ผู้ต้องหาตามหมายแดงหรือตามหมายจับเนี่ยมันอยู่ที่ไหนบางทีมันไปเดี๋ยวมันก็กลับไปวัน2 วันกว่าเราจะพอตำรวจรู้ปั๊บต้องแจ้งไปยังอัยการอัยการแจ้งยังกระทรวงต่างประเทศกระทรวงต่างประเทศไทยแจ้งไปยังกระทรวงการต่างประเทศที่ประเทศที่ปลายทางกระทรวงต่างประเทศก็แจ้งอัยการทุกแจ้งไปถึงกว่าจะนู่นนี่นั่นมันทันไหมเนี่ยถามตรงๆอ่ะเขาย้ายประเทศแล้วค่ะย้ายอ่ะดิเพราะนั้นเนี่ยพี่ก็เลยเคยเรียกร้องนะว่ากระทรวงการต่างประเทศเนี่ยเขาอยู่ประจำแทบจะทุกประเทศแล้วประเทศเอาละบางประเทศอาจจะไม่มีเจ้าหน้าที่สถานทูตเอกอัครทูตก็ตามเนี่ยแต่ก็ต้องมีเครือข่ายเอาเป็นว่าถ้าฝ่ายบริหารเห็นด้วยกระบวนการในการส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนให้เป็นหน้าที่ของกระทรวงการต่างประเทศด้วยสถานทูตไหนที่มีเป็นปลายทางที่ไอ้ผู้ต้องหาหลบหนีหมายแดงหมายดำอะไรเนี่ยไปอาศัยอยู่เดินทางไปปั๊บรีบดำเนินการกระบวนการเลยล็อกตัวส่งเลยถ้าเป็นเยี่ยงนี้ได้มันจะได้เร็วขึ้นไม่ใช่ผ่านกระบวนการขั้นตอนป่าจะส่งสำนวนไปให้ด้วยนะแปลเป็นภาษาโอ้มันยุ่งวุ่นวายฝากท่านนายกด้วยนะคะฝากท่านนายกเลยละหลายขั้นตอนเกินไปมากเกินไปขั้นตอนมากเกินไปไงไม่อย่างนั้นเนี่ยการที่คุณมีชื่ออยู่ในหมายจับอินเตอร์โพลเนี่ยไม่เป็นผลอะไรเลยมันไม่ทันกินไงมันหนีไหมล่ะน้องว่ามันจะหนีมันจะอยู่ให้จับไหมน่ะกว่าจะไปจากไทยไปกว่าจะไปนู่นน่ะต้องหลายขั้นหลายตอนเนี่ยซึ่งในทางการข่าวนะตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าในบอสเนี่ยก็ไม่รู้อยู่ที่ไหนบางทีพอรู้ปั๊บแป๊บเดียวพอจะขยับตัวนิดเดียวมันไปแล้วสุดท้ายท้ายสุดให้ ท่านสานิตฝากอะไรกับท่านผู้ชมหน่อยค่ะที่คาดหวังว่าจุดจบคดีนี้เนี่ยมันจะออกมาแล้วทำให้กระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันดูน่าเชื่อถือขึ้นมาบ้างผมเนี่ยฝากไว้2 ส่วน
ส่วนแรกก็คือในส่วนของผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบ ไม่ใช่เฉพาะคดีที่สังคมพูดง่ายๆว่าสื่อมวลชนหรือประชาชนให้ความสนใจ ถึงจะไปเร่งรัดดำเนินการ คดีนี้นะถ้าไม่มีสื่อมวลชนหรือประชาชนนะให้ความสนใจละหายกลายไปสายลมกระแสงแดดไปแล้วเพราะนั้นผู้ที่รับผิดชอบเนี่ยจะต้องเร่งรัดดำเนินการ ต้องมีพูดง่ายๆมันมีจรรยาบรรณมีความรับผิดชอบ เมื่อคดีเกิดขึ้นเนี่ยจะต้องเร่งรัดรีบเร่งทำคดีนั้นให้ตรงไปตรงมา เพื่อพิสูจน์ทั้งความผิดและความบริสุทธิ์แล้วเมื่อตำรวจทำสำนวนเสร็จอัยการเสร็จศาลท่านจะพิจารณาโดยปราศจากข้อสงสัยมันก็จะทำให้กระบวนการยุติธรรมของไทยได้รับการยอมรับมากขึ้นแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าในส่วนขององค์กรในส่วนของบุคคลทุกคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาอุปสรรคใดๆก็ตามเนี่ยเพราะนั้นอยากให้ผู้ที่เกี่ยวข้องที่มีอำนาจหันมาให้ความสนใจในเรื่องเหล่านี้อย่างจริงจังไม่ใช่เดี๋ยวปล่อยคดีนี้ผ่านไปเอาเร่งรัดมาช่วงนี้ต้องทำโดยต่อเนื่องผิดไปตามผิดถ้าพนักงานสอบสวนหรือตำรวจคนใดเนี่ยเขาตั้งหน้าตั้งตาทำหน้าที่ด้วยความดีก็ควรจะต้องสนับสนุนส่งเสริมอันนั้นน่ะมันก็จะทำให้กระบวนการยุติธรรมของไทยได้รับการยอมรับแล้วที่สุดแล้วเนี่ยมันก็ผลพลอยได้คือชื่อเสียงของประเทศการท่องเที่ยวการลงทุนทุกอย่างมันมาหมดค่ะโอเควันนี้ขอบพระคุณท่านสานิตมหาถาวรนะคะสมาชิกวุฒิสภาขอบพระคุณค่ะสวัสดีครับเดือดตลอดรายการนะคะหมดเวลาแล้วคุณผู้ชมคะอย่างที่บอกว่าคดีนี้เป็นมหากาพย์ที่กินระยะเวลาเกือบ12 ปีนะคะถือได้ว่าท้าทายผู้มีอำนาจในบ้านเมืองนะคะว่าจะทำให้คดีนี้จบลงอย่างไรจะเรียกความน่าเชื่อถือของกระบวนการยุติธรรมกลับมาได้หรือไม่ตามต่อจนกว่าคดีจะหมดอายุความในอีก3 ปีข้างหน้านะคะมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ